ไปเรื่อยๆพูดไปต้องออกรถแล้วแต่มาลินจะลงแล้วแม่อยู่ข้างหลังนะแม่อยู่ข้างหลังมาลีนกับมาลีเสือไม่เสือด้วยนั่นเสือนุ๊กนั่นมันก็เปลี่ยนเป็นกล้องหน้าถ้าไม่ได้จะเป็นกล้องหน้ากดงี้จะเป็นกล้องหน้าจะเป็นใช่ไหมแล้วก็เป็นกล้องหลังแต่แล้วก็พูดไปด้วยตรงนั้นคือที่ไทยที่ไหนตอนนั้นคือหินให้มันมานั่งกับฉันไหมล่ะคิดว่ามันอยู่นิ่งโอ้โหดีไหมโอ้มีตรงนี้ด้วยสุดยอดอะไรเยี่ยมลมเย็นมากอันนี้พ่อขับรถอยู่เดี๋ยวแล้วพ่อตัวนี้โน่เอามาเล่นดูที่อะไรร้องหน่อยร้องเฮ้ยมาเล่นนี่อะไรเอาให้มาหันมาโอ้สวัสดีจ้ามันกัดไม่กลัวนะไอ้หรอกเอาให้เขาหน่อยมากินขนมปังวะนี่กล้วยหนูกลัวแมวแค่รอดีกว่ามั้งไม่วันนี้ถ่ายมาจับไปมันให้จับดินี่จะให้เปล่าหัวอีกโอ้โหชอบไหมเอาไปให้ไปนะบ่อยกลัวถ่ายรูปกับม้าหน่อยถ่ายรูปกับม้าหน่อยได้ป่ะเดี๋ยวมันลินปล่อยอยู่ในรถก่อนกลัวโอเคบายบายมารีจับเขาไม่ได้เขากัดบายบายมารียืนเพราะจะถ่ายรูปตรงนั้นแหละกลัวตรงนี้ไม่ถึงไปรีบไปโอเคบายบายกดแล้วไปแล้วนะบายบายนะบ๊ายบายโอเคพ่อขับรถต่อไปจ้าข้างหลังบ๊ายบายเนี่ยกอไก่มาลินี่ไปข้างในนี่มีม้าอีกแต่ว่าเราไปดูก่อนไก่รถได้นานไหมวะเนี่ยกี่ชั่วโมงโอ้โหให้สดๆไปดูโอ้มีนกแก้วด้วยโอ้พูดต่อไปบอกเป็นกล้องหน้านี่ดูควางมาลิปรับกล้องเลยอันแรกควางต่อไปโอเคนี่อะไรนี่ตัวอะไรแกะเหรอตัวแกะใช่ป่ะมันเดินเข้าไปได้นะครับไม่ได้มีบ้านด้วยวะใครจะเดินไปต่อไปไหนนะแต่ว่าพวงมาลัยมันไม่ตรงศูนย์มันไม่ตรงขับยากมีจระเข้ไหนไม่เห็นขวามือไปป่ะโอเคนะถือว่าค่าเข้าโอเคเขามีบ้านเรือนไทยด้วยมาลีนี่เฮ้ยมาปรับกล้องหลังให้มาลีคุยมั้งสัมภาษณ์มาลีแล้วมึงไงโอเคทำต่อไปนะไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยไอ้แค่นี่ที่ต้องเดินไปเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูไหมเราขับตำรวจไหมมันเข้าอีกแล้วเนี่ยว่ายอยู่ไหนเดี๋ยวเอาตัวให้เขานะโอ้ยมันเก็บตัวรถเขาว้ายเอาตัวให้เขาแต่รถนี้ยังขับได้ต่อใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยวเอาตัวให้เขาเข้าไปข้างในได้ไหมครับไปเรื่อยๆกว่าโอ้ขอบคุณครับไปเรื่อยๆเธอออกแล้วจ้ะตอนนี้เหือฉันออกแล้วพ่อตอนนี้เหือหนูออกแล้วจ้ะเพราะมีปลากัดพ่อตอนนี้เหือหนูออกแล้วจ้ะมาลิถ่ายดีไม่ถ่ายพื้นทำไมเราไม่ต้องถ่ายพื้นเหือออกแล้วเหือออกคอยมีเลี้ยวขับไปเรื่อยพ่อขับเดี๋ยวที่เรือนไทยจอดรถเขาบอกให้ขับนี่เขาให้ขับรถเล่นป่ะดูก่อนเขาหนึ่งมีนกด้วยเดี๋ยวหันให้ดูนะจะตกน้ำโอ้ยลงตกน้ำมีตัวหุ่นเขาก็กูขับไปไหนเนี่ยวนไปพ่อกลับไปที่เดิมเถอะพ่อกลับไปที่เดิมได้ไหมแต่รถนี่มันได้ใช่ไหมมันเป็นล้อยางใช่ไหมวะโอเคนี่มันเหมือนนี่อะไรถ่ายหนังโอ้ยมาลีนี่คือทุ่งนาสวัสดีครับผมตอนนี้เรากำลังอยู่ในรายการข้างหลังนี่มีจระเข้ไหมนี่คืออีกคลิปเราก็จะขับรถไปนะครับตอนนี้อันนี้เข้าไม่ได้เมื่อกี้ฉันเผลอกดตรงนี้เราวนกลับดีกว่าทางนี้เป็นที่เราจะลงไปดูกันไหมโอ้ยผมเข้าปากไม่ถ่ายหลังร้อนถ่ายหลังก่อนแป๊บนึงผมชักเข้าปาก
เมื่อกี้ผมเขาปากด้วยวู้ฮู้ไปไหนต่อ ตรงนี้ไม่มีอะไรเลย สวัสดีค่ะ มัน อยู่ในห้อง ถ่ายรูปตัด นิดเดียวเองนะ แม่สู้นะ เราสวัสดีมาตัวสวัสดีมาวิ่งสวัสดีอันนี้อะไรสวัสดีไหมสวัสดี เฮ้ยเอามือไปบังกล้องอีก นี่บึ้ง ขึ้นมาถ่ายไม่ ฉันไม่ได้บ้อง ขึ้นมาถ่ายไหมขึ้นไปอยากขึ้นเหรอขึ้นไปทำไม ไม่อยากขึ้น ไปดูสัตว์ก่อนนะ เดี๋ยวเขาขับมา รถเบี้ยวรถเบี้ยว เดี๋ยวไปดูสัตว์เดี๋ยวไปให้อาหารสัตว์แล้วค่อยเขาไปดูว้ายห้องน้ำเพื่อปวดขี้ ปวดขี้อะไรล่ะแล้วถ่ายจมูกทำไม ไม่ นะ ปวดฉี่นะ ปวดขี้ป่ะ ไม่ปวดหนูฉี่ไปแล้ว ไปเรื่อยๆขับไปเรื่อย พ่อปั๊มฉี่ไปแล้วเนี่ย ๆนี่อะไรดีเว้ยสัตว์จะอยู่ด้านใน โรงเรียนสบายมากแต่ว่าหัวออกนะ เราจอดดูสัตว์ได้ไหม โรงเรียนสบายมากแต่หัวออกมาก ไม่ต้องคนเฝ้ารถอย่างนี้หรอ หัวออกเนี่ย ไม่มีมันไม่ได้เป็นเป็นกุญแจว่ะโอเครอด ว้าย โอเคอ่ะเราไปดูจระเข้ป่ะนี่จระเข้อยู่นี่ดูจระเข้ไหม ควายเหรอ เดี๋ยวถอยตูดเข้าก่อน ควาย จะจอดจะดูหลังให้ด้วยดีว่ะอย่างนี้โอเค ชอบไม่มีคนเงี้ย ว้าย โอ้วันนี้เราจะถอยหลังแล้วเราจะไปดูควายไอ้ควาย ว้ายว้าย อ๋อมันเป็นกุญแจนะโอเคใช้ได้ลงเลย ไปดูควาย ไปลง โอ้ยต้องย่ออย่างนี้นะจ๊ะในพ่อกูควายสีเสื้อสีเดียวกันจริงเนี่ย เข้าไปได้ปะ ไม่ได้ ขี่ควายถ่ายรูปนั่งควาย50 บาทตรงนี้ก็ได้ นี่ มาเล่นถ่ายรูปก็เลยเลี้ยงควาย พ่อจะเลี้ยงควาย ไม่ต้องขี่มาเข้ามาเด็กเข้ามาได้ อุ้ย เดี๋ยวเข้ามาได้ อุ้ยสวัสดีค่ะอุ้ยสวัสดีค่ะคุณเป็ด มีคิวด้วยมาเล่นมายืนกับควายมา คิวด้วย เร็ว ตลกอะ มาลีนปล่อยไม่ได้นะ ใครมีคิวด้วยหนูเห็น ปล่อยแล้วมันวิ่งนะอ้าวมาลีตั้งกล้องวิดีโออยู่เลยพาถ่ายควายก่อนไปตัดไปเดินไปเหรออ้าวไม่ใช่จระเข้เหรอเขาเลี้ยงหมูไม่ให้จระเข้เปล่าอ๋อหมูว่ะใช่หนูเกิดปีหมูอ๋อหมูป่านี่หุ้ยตกกระจายอยู่ตรงนี้อย่าเข้าไปใกล้อย่าไป ไปคือเตียงตอนนี้คนตัวนี้จะขึ้นรถแล้วนะไปทุกคนส่วนใครอยากมาที่นี่ก็มาได้เลยนะแต่เราก็ไม่รู้แหละว่าอยู่ไหนฮะเดี๋ยวจะมีคนบางหนึ่งรู้นะคะทุกคนคือพ่อเราขายเองค่ะพ่อคนจะรู้นะคะให้เราเดินไปต่อกันค่ะไป let's go น้องตอนนี้เรามาถึงแล้วตรงที่เดิมนะจ๊ะที่เดิมก่อนเราเข้าไปแล้วเข้าไปดูแล้วนี่จะมีนี่พูดจะให้ยังไงล่ะจะไปฉันไม่กล้าอุ้มน้องก่อนใครจะไม่กล้าอุ้มเหรอซักโอเคบ๊ายบาย กินขนมปังเป็ดก็กินมาเป็ดกินได้นะเป็ดกินได้นะ เอาให้ตัวตัว โอ้ไก่เจ้าบ้าน ปล่อยอันนี้ให้ตัวอื่นด้วยอันนี้ให้ตัวมันไม่ดี มาเลี้ยงให้คนนี้ ปล่อย มีน้ำลายด้วยเหรอ มีน้ำลายด้วยสิ คนเนี้ย มาดิ ฮะมาลีนอยากลง มาดิไม่ได้เรื่องเลย ไปเดินข้างในมีหลายอย่าง ไปข้างใน ไป เดี๋ยวไปข้างในปะเดี๋ยวไปข้างใน คนเนี้ยเฮ้ย งง อืม ยักษ์เลยมาดิทำดีๆลูกมันจะฝุ่นจะทำอย่างนั้นแล้วอย่าเตะ
เก่งจังเลยบืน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 เออ พ่อก ระพริบนี่ใคร นี่มารีนจ้า นี่ทำไม วันนี้มารีนมานั่ง โอ้โห มาจ้า ไก่มันบังหน้ารถเราวะ เขาไม่กินอาหารไงร่วมป่วยอาหารไป เอ กิน อ เลย เราจะทับมันไหมเนี่ย ไปทับหรอ ล ก องไปไผ่นะไปไหนต่อ ไปไหนต่อก็ไม่รู้แต่ เอาไป น้ำ เรื่ ชิ้น อยๆ นี้ที่ เอาไปเรื่อยๆ ตักฉันจ้ะ โอ้โหมารีขับร แป๊ ถ บนึง เพื่อน นะคะเขากินกันก่อนนี่น้ ทำไมเธอต้องถ่ายแนวนั้นวะแนวนั้นเธอมันถ่ายที่จมูกนี่อ่ะ ำ ถ่ายสวนจมูกถ่ายเลยทำจมูกบานถ่ายน้องหน่อยน้องขับรถดิเป็นเบอร์ไหนเพื่อนๆขับรถเป็นเบอร์อุ้ยหมาตัวเดิม เมื่อกี้ที่พี่เขาบอกว่าให้เธอขับเลี้ยวอ่ะเธอไม่ขับตรง อันนั้นขับไหม จริงๆเธอต้องเข้าไปแล้วเธอต้องอีกเลนหนึ่งที่มันมีดอกไม้ โอ้ อะ ยสวยมาก นี่คือไม่มีอะไร นี่ไง นี่ชอบขับรถอ่ะ กระบวนเธอก็ นี่ก็หมดแล้วฮะ ก็กลับมาดิ ไปวนใหม่อีกรอบ โอ้ยอยากกินไอติมมันร้อน นี่ มารีขับ แม่ ไปเรื่อย ขำ ๆ แม่ขำไม่รู้ ป้า เท่าย ไหร่ ถ่ายป้ายแม่ขำถ่ายแม่ด้วย มารีถ่ายให้เห็นป้าย ถ่ายป้ายนี่แล้วมาถ่ายกับเสือ นี่ โอเค ไอติมอยู่ตรงนี้ แล้วก็กิน ที่เราจะกิน ฉันอยากกินไอติม ฉัน เธอใช้กล้องหน้าดิเธอก็เธอพูดไปแบบเดิมอะอยู่ไหนเนี่ยคะน้ำมารีไปไหนนะ มาอยู่ข้างหลังจ้ะ อันนี้ชอบรถขับรถจะพาไปเล่นรถหยอดตู้ จะจอดตู้โอ๊ย ช้าๆไปได้ ฉันกลัวว้ายว้าย จะมาถ่ายซิสโตน เป็นกระดกแล้วเหรอ ขนมได้ นี่ให้ดูสิอันนี้มือหนูไม่ได้จับอันนี้เลยนะ หนูแค่ไม่ได้จับก็กลัวแล้วอะหนูต้องถือสองข้างนี่ไม่ได้จับเลยนะ มันหักพวงมาลัย ไหน เมื่อกี้ คนอ้วนไม่อยากเห็นคนอ้วนเว้ยอ้วนชอบรถเหรอ น้องชอบ น้องน้องชอบรถเหรอ น้องชอบคนนี้แหละ ชอบรถที่สุดเลย ซึ่งหนูคนชอบขับเหมือนกันนี่แหละหนูอยากขับเหมือนกันไม่ให้นั่งข้างหลังเพราะนั่งตรงนี้มาดีนะมาดีนั่งนี้มาดีนั่งตรง มะ นี้ ลิถ่ายสัตว์บ้างดิถ่ายอะไร โอ้ย พื้น กลับไปที่เดิมอีกแล้วจ้ะ มีพื้นที่เยอะมากเลย โอ้ มะ ย ลิอ่ะมะลิจะบอกไปเลี้ยวขวา เป็นไอตรงนั้นน่ะที่เธอไปสุดทางอ่ะ แล้วทีนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวให้เลี้ยวขวา แล้วเธอแม่เสือกตรงไปอ่ะที่มันเป็นบ่ออ่ะ โรงอาหารสัตว์คงไม่มีอะไรนะ จะขับไปได้ปะล่ะ ที่น่าจะได้มันเป็นที่เก็บอาหาร ไม่พอมันตรงไปปะแล้วทีนี้เขาที่มันมีนาแล้วเธอไม่ได้เลี้ยวขวาฉันเห็น บอกมา ร้อนจังเลยเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยง่ายๆอ่ะ เนี่ยตรงนั้นมันเข้าไปได้ ก็ใช่ไงว่าเขาขับแล้วเลี้ยวขวา เอานี่เขามาดูจระเข้อะไปดูไหมเอาตัวให้ไปแล้ว แล้วอ่ะ ตัวให้ไปแล้วมาวนหนึ่งเนี่ย ก็บอกว่าขวาแล้วเธอถึงขับตรงไป พี่อยากดูแล้วนี่อยาก ห้อง ดู น้ำอยู่นี่ขวาอะไร ใช่ไง เออ ขวา ในห้องน้ำด้วย เขามีดูจระเข้เหรอไงหรือไม่ใช่ เนี่ยขวาเนี่ย รู้แล้วขวานี่ นี่ดูตัวละแค่ไอ้เสียงก็จะดูอ่ะ เมื่อกี้ใครเสียงดังคะ มารีนไง อ๋อเนี่ยนะ เออ อยากดู ฉันก็ไม่เข้าใจ ไม่มีหรอกเขาแค่มาหลายคน ฉันไม่ไรแค่ขับไปเฉยๆ เขามีตัวอะไรอันนี้ไหนดูถ่ายมารีบ้างดิถ่ายมารีบ้างมารีหันหน้ามาหน่อยดิ ดีร้อนแก้มแดงแล้ว อ๋อ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาคุณรัตคา ใช่เธอต้องลงมาเมื่อกี้ วันนี้บอกเราจะทำการแสดงนะครับ อาจจะดูเปล่า ดูดิ อาจารย์ที่ได้ทำสอน นั่นไง ก็พอดี พ่อ รถอะไรเนี่ยฉันขับเองไหม นั่นไงมาแล้ว ก็ไปนั่ง เอา โอ้ยพ่อ ก็พอดีอ่ะรีบเหรอ จะไปดูใกล้ ลงไปก่อนไหมล่ะ ๆ อันนี้เดี๋ยวพ่อจอดให้ มีคนมาแล้ว จอดตรงนี้โอ้โหอ่ะไป พอดีที่พี่เขาลงไปแล้ว ลงไปเลยเธอ เธอต้องขับไปจอด เออ มาลีนป้าเอามาให้พ่อถือไว้โอเคบายมาลีโอ้โหกระโดดไปแล้วมาลีนทำไมไปดูเลย